ากเธอได้อ่านจดหมายจบลงแล้วทำลายเอาจดหมายก็ตามใจเธออย่าเก็บเอาไว้ให้แต่น้องมาอ่านเจอภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเพลอให้เขาเจอจะหวาดระแวงฉันไม่มีหรอกคำอวยพรไม่มีแม้คำบอนชมบังอ่อนให้มันกินแน่อย่าได้กังวลคนจนที่กินข้าวแกงไปเถิดไปกินของแกงนอนนุ่นใบแดงให้มันสาใจภาพถ่ายจดหมายของเธอที่ดีขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหายหลังภาพเลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไปฉันจูบน้ำตาฉันไหลโปรดอภัยเถิดนะควันตานี่แหละเป็นฉบับสุดท้ายจะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดน้องพังงามไม่มีอะไรมอบให้ในวันวิวาห์ขอให้โชคดีเถิดนะขออำลาเธอด้วยเสียงเพลงภาพถ่ายจดหมายของเธอที่มีขอส่งคืนคนดีรับรองไม่มีอะไรเสียหายหลังภาพเลอะเลือนเปรียบเหมือนลายเส้นตกไปฉันจูบน้ำตาฉันไหลโปรดอภัยเถิดนะควันตานี่แหละเป็นฉบับสุดท้ายจะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดน้องพังงามไม่มีอะไรมอบให้ในวันวิวาห์ขอให้โชคดีเถิดนะขออำลาเธอด้วยเสียงเพลง